าชอบคลิปแสบก็อย่าลืมกดไลค์แสบด้วยกดไลค์พ่อได้สังเกตอะไรบ้างไหมทำไมมีอะไรเหรอหมูเนี่ยบ้านเรามีอะไรแปลกๆนะพ่อฮะอะไรแปลกหรือพี่แสบก็เดี๋ยวนี้ตอนเช้าแสบไปที่กระบะทรายของพวกเรามันหายไปหมดเลยพ่อเอ้ยทองดีเก็บไปหรือเปล่ากว่าทองดีจะเก็บก็อาทิตย์ละครั้งพ่อมีใครมาแอบกินพวกเราหรือเปล่าโอ้ยกินไม่ใช่คุกกี้นะใครจะกินกินกระสือไงกระสือใช่ผีกระสือที่กลางวันก็เป็นผู้หญิงสาวธรรมดาตกกลางคืนเธอจะถอดหัวตัวเองพร้อมไส้ลอยไปหากินเป็นอาหารแสบร้องเพลงกระสือได้จัดไปสิกระสือกลางวันเป็นแมวเมียวมันใส่สายเดี่ยวเที่ยวพับเที่ยวบาร์ไม่ใช่ละบ้านไหนมีของสกปรกมันจะไปฉกกินถึงบ้านโอ้ยพี่แสบสกปรกโดนกระสือจับกินแน่อ้อยแม่แล้วทุกวันนี้ยังมีผีกระสืออยู่เหรอแม่ไม่มีแล้วมั้งลอยไปติดสายไฟฟ้าหมด มีสิแม่เคยเห็นหรอ พ่อแม่หัวเราะในลำคอด้วยหมาหอนอีกแล้วน่ากลัวโอ้ยไม่ต้องกลัวนะคราวก่อนก็แค่ตุ๊กตาแมวโผล่มาพวกเราคิดมากกันไปเองแล้วนี่แม่ไปไหนไม่เห็นแม่เลยพวกเราจะได้เวลาขึ้นไปกินขนมห้องทองดีละทำความสะอาดร่างกายกันก่อนทองดีจะได้เอ็นดูอาบน้ำหวีขนก่อนหวีขนพ่อนั่นอะไรแวบไหนหิ่งห้อยหิ่งห้อยอะไรมาบินในบ้านนะพ่อไหนดูอีกทีไส้ลอยมาไส้กระสือนั่นแม่เป็นกระสือที่รักลืมตัวเหรอลืมเอาตัวมาเอามาแต่ไส้คืนนี้งดกินขนมก่อนโอ้ยเมื่อคืนหลอนเลยเจอผีกระสือแม่หลอกโอ้ยอะไรเนี่ยนี่มันไส้กระสือเมื่อคืนนี่นี่มันสกุชชี่ขาไก่นี่สกุชชี่แล้วใครเอามาหลอกฮะพ่อแม่หัวเราะในลำคออีกแล้วทำไมวันนี้มีสำลีมากินขนมอยู่ตัวเดียวไม่รู้ไม่ชี้คนอื่นไปไหนไม่รู้เหมือนกันแล้วอย่างนี้สำลีมาตัวเดียวกินกี่ห่อ5 ห่อเหรอโอเค
กินขนมคนเดียวอร่อยมากเลยอ่ะ พ่อเคลียร์เลย ที่รักทำไมเธอนิสัยแบบนี้ จิตใจเธอทำด้วยอะไร หัวเราะในลำคอนะอยากจะไปหัวเราะในลำคลองไหมอ๋อโอ๊ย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 มานี่ โอ้ยอย่าเอาเลยพ่ออดกินขนมไปทั้งคืนนึงอะ อย่าเพิ่งไปมาเคลียร์กันก่อน โอ้ยขอโทษ คายขนมเมื่อคืนออกมา ขายไม่ได้แล้วอะ ย่อยไปหมดแล้ว